ครับสวัสดีครับอันนี้ถังใส่น้ำได้น้ำมันได้นะฮะ น้ำมันแล้วกัน ใส่น้ำมันแล้วกันครับผม ข้อดีข้อเสีย รถ ข้อดีคือ ไงฮะมาดูอันนี้เรามีน้ำอยู่ในนี้นะครับ ผม ครึ่งหนึ่งนะฮะ อันนี้ก่อนจะเปิดต้องกดตรงนี้ก่อนด้วยใช่ไหมฮะ ต้องกดนิดนึงเพราะว่ามันมีคีบล็อกอยู่เนาะ ไว้ล็อกเพื่อความปลอดภัย ใช่ความปลอดภัย แจม เปิดเสร็จปั๊บ ครับผม นี่เลยก็คือเหมือนถังปกติทั่วไป ต่างกันไงครับ ต่างกันยังไงตอนนี้ยังไม่รู้ว่าถ้าดูเฉยๆยังไม่รู้ว่าต่างกันยังไง โอเคครับผม ถังทั่วไปก็ทำเหมือนกันนะครับ ครับ วางเข้าไป แล้วก็ล็อกด้วยตัวนี้ ครับ แล้วถังทั่วไปก็เทใส่น้ำมันนะครับ ครับผม อืม น้ำมัน เป็นถังเติมน้ำมันสำรองนะครับ อันนี้เราก็บิดให้แน่นนิดนึง ครับผม คือตอนนี้มีน้ำมันอยู่ในถังแล้ว ครับ ถังทั่วไปก็คือเทเลย เทปั๊บ น้ำมันก็คือออกเลยใช่ไหมครับ เทออกเลยครับ ปั๊มแต่ อ้าว อุ้ย เฮ้ย ไม่ออก ทำไมไม่ออกครับ อันนี้คือเขาทำไว้เพื่อแบบว่ากันพอดีแบบ มันมีเซฟตี้วาล์วอีก safety ทีหนึงใช่เพื่อก รณีสมมุติว่าถ้าเกิดล้ม ปุ๊บล้มไปปัง เฮ้ยก็ไม่หก ไม่หก เฮ้ยปลอดภัยงั้นก็ ปลอดภัย ว่าเก็บไว้ในรถก็ไม่เหม็น ไม่เหม็นครับไม่มีกลิ่นออก แจมแล้วงั้นเวลาจะเทจะทำยังไงฮะมันจะลำบากไหมฮะ เวลาใช้งานจริง ต้องทำยังไงฮะสมมติว่านี่ต้องขอบมัน สมมตินี่ต้องขอบมันนะฮะ ครับ เราเทนี่ไม่ออกใช่ไหมค ค รั รับผม เราไม่ออกเนี่ยเรากดนิดนึงออกแล้ว อ๋อ ปุ๊บดง เท่านี้เอง ตัวนี้ยุบลงไป ปิด ใช่ ก็หยุด เซฟตี้ครับเขาเรียกเซฟตี้ อย่างนี้ปลอดภัยกว่า ปลอดภัยไม่หกครับ โอ้โหขอบคุณมากนะครับบังหมัดครับ ไม่หก นี่ฮะ ได้ครับผม จังเกิลจัมเอาไปใช้แล้วครับ ราคาทั่วไปครับ ราคาก็ ปกติ ย่อมเยาอันนี้มัน เท่า รู้สึกจะ5 ลิตรเอง 5 ลิตร จะมี10 ลิตร20 ลิตรด้วย ใช่ครับ นี่คือข้อดีครับ ก็ดีครับตรงนั้น โอ ครับ เคขอบคุณมากนะครับ ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ